อยู่ตังอยู่เลยครับทุกคนรถเครื่องบินดีเลยครับทุกคนดีเลยครับบิน5 โมงเครื่องบินยังไม่มาเลยครับก็เลยนอนเลยนอนอยู่สนามบินครับพี่ยูมีฟิลเตอร์ใน IG แล้วอย่าลืมไปเล่นนะครับฟิลเตอร์ผมนะครับฟิลเตอร์ใครหิวไหมกินข้าวแล้วครับอยู่สนามบินอะไรตรังครับอยู่สนามบินตรังครับผมฝันดีนะครับทุกคน Good night บ๊ายบาย